แม่ไม่ถูกหวยเลยหนูว่าโชคดีมากเลยเพราะว่าตอนเช้าอ่ะหนูตื่นมากินข้าวเยอะมากเลยอ่ะหนูกินเป็นกะละมังไม่ได้อ่ะหนูต้องอิ่มไว้ก่อนกลัวตอนเย็นไม่ได้